ดี๋ยวผมจะทำวิธีปกติที่ทำให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าผมฟอร์มลิ้นยังไงอย่างแรกเลยคือการเบเวลลิ้นออกนิดนึงแบบนี้นิดเดียวแล้วเราพับครึ่งจากนั้นเอาเชือกที่แช่น้ำไว้แล้วมาพันไปไม่ต้องคิดมากอันนี้มันไม่พอดีฮะอันนี้มันจะรู้สึกว่าลิ้นมันเหมือนมันโอเวอร์แลปนิดนึงแสดงว่าเขาเชฟมันไม่พอดีนะเนี่ยนี่รู้สึกเลยว่าลิ้นมันงอโอเคผมทำให้มันไซส์สลิปนิดนึงไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะแต่คือจะไม่ให้มันสนิทกันพอดีจะเอียงไปด้านหนึ่งเชือกที่พันเนี่ยผมจะพันให้มันเป็นในทิศทางที่สวนกับไซส์สลิปที่วางไว้เมื่อกี้คือเมื่อกี้จะให้มันสลิปมาทางถ้าเอาลิ้นขึ้นเนี่ยจะสลิปมาทางด้านซ้ายมือนี้ผมจะพันมันไปทางด้านขวาบางทีดูอาจจะไม่เข้าใจนะเพราะวิดีโอนี้มันไม่ใช่สอนแบบ how to แต่มันคือวิธีการที่ผมทำแล้วก็มันคือสิ่งที่ผมคิดในกระบวนการทำจริงๆทีนี้แมนเดลที่จะใช้คืออันนี้ Liger F5B Bar Model จุดเด่นของมันคือมันจะมีส่วนที่คือปกติแมนเดลจะกลมๆใช่ไหมอันนี้มันจะมีความเป็นแบนๆนิดนึงมันจะหน้าตาคล้ายเหมือนกับ Forming Manual 2X ที่ในอเมริกามีขายแต่นี้ผมใช้ของ Liger เพราะผมชอบของ Liger เนาะเดี๋ยวลองดูเราจะใส่เสียบเข้าไปเลยใช้ด้านที่มันแบนๆเนี่ยมันจะมีด้านที่โค้งกับด้านที่แบนเอาด้านที่แบนเนี่ยใส่เข้าไปให้มันขนานกับช่องของลิ้นมันจะมีบนกับล่างอย่างนี้เอาด้านที่แบนเนี่ยนี่คือด้านที่แบนใส่เข้าไปตรงๆดันลงมาตรงๆแบบนี้อาจจะขยับนิดนึงผมจะไม่ฝืนมันมากนักนะเพราะว่าเจ็บแล้วเราเอามันเร็วนวดมันนิดนึงเอาแค่ด้านล่างนี่พอตรงโคนมันนวดมันหน่อยเพื่อให้มันพอดันเข้าไปได้เห็นไหมมันจะประมาณนี้แล้วเราประมาณนี้ประมาณ1 เซนล่างเนี่ยผมจะไม่ให้เกินมามากกว่านี้ละเพราะเราต้องการทูบที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะแต่มันจะมีความกลมของมันอยู่จะไม่พยายามบีบข้างบนเพราะเดี๋ยวมันแตกประมาณนี้พอหลังจากนั้นจะเอาออกเราจะใช้ Fox Holding Mandel เพราะว่ามันใหญ่ผมต้องการทำให้ทูบมันขนาดทูบมันขยายออกไปที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วเนี่ยเราก็ดันให้สุดเลยนี่สวยงามมากอันนี้คือตรงส่วนก้นเนี่ยมันจะถูกขยายออกจนสุดเนื้อไม้ของมันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วอันนี้มันคือวิธีการที่ผมทำแล้วลิ้นมันออกมาใหญ่ที่สุดเนาะแต่ว่าพอเราพันลวดแล้วพอมันแห้งเนี่ยมันก็จะหดลงนิดนึงในขั้นตอนนั้นเราก็ค่อยไปแต่งให้มันกลมขึ้นตามอย่างที่เราชอบได้เลยดูอย่างที่เคยบอกไว้ทุกคลิปคือถ้าลิ้นมันจะกลมมันต้องกลมแต่แรกแบบนี้หลังจากนั้นเราจะเอาไปใส่ drying rack อันนี้คือวิธีปกติทีนี้ตามชื่อคลิปคือการเปรียบเทียบกันระหว่างมันเร็ว3-4ยี่ห้อที่ผมมีกับตัวของที่ผมใช้ส่วนตัวตอนนี้คือมีของ Liger แล้วของ Fox แต่ที่เนี้ยที่ได้มาเพิ่มเนี่ยคือ Mandrel ของ Reed and Stubb อภินันทนาการจากพี่ติ๊กคือเป็น forming Mandrel ของมันแล้วก็เป็นanti crack Mandrel เป็นอะไรที่น่าสนใจมากวิธีการที่ผมไม่เคยใช้เดี๋ยวลองทำให้ดูเลยดีกว่า Reed and Stubb Forming Mandrel อันนี้มันจะไม่เหมือนของ Liger เพราะว่าปลายมันเล็กลงแต่ว่าปลายมันไม่ได้แบน
ไม่ได้เป็นปากแบนเป็นปลายแบบกลมๆเพราะงั้นใส่ไงก็ใส่ไปเลยใส่ตรงๆเข้าไปโอ้ใส่ง่ายเนี่ยรู้สึกรู้สึกใส่ง่ายกว่าของลีเกอร์เยอะเลยเพราะใส่ได้ลึกพอสมควรด้วยดูความใกล้เคียงของเชฟที่ออกมาคือแมนเดลมันมีผลต่อการฟอร์มมิ่งตรงที่เชฟของลิ้นมันจะออกมาเป็นยังไงนี่แหละแล้วทีนี้ทำเหมือนเดิมนวดโคนมันข้อดีคือมันไม่เข้าไปลึกมากนะตรงส่วนเนี้ยถ้าเป็น forming material ที่ยาวเนี่ยมันจะแทงเข้าไปในส่วนของเนื้อลิ้นเลยนี่มันอยู่แค่ประมาณนี้เองแต่ว่าผมก็ยังอยากให้ตรงก้นมันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้วันนี้กลมนะกลมใช้ได้นะแต่ว่าเหมือนเดิมเอาฟ็อกใส่เข้าไปด้วยนี่เพื่อให้มันขยายแต่เอาจริงๆอ่ะใหญ่ไปมันก็ไม่ดีเพราะว่าใหญ่ไปมันจะปิดไม่สนิทแล้วก็พันเชือกแล้วก็กลมสวยกลมสวยลองเปรียบเทียบกัน2อันใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมากคอไม่เล็กตัวเบลดไม่เล็กทูบออกมาค่อนข้างใหญ่มันให้เท่าที่เห็นเนี่ยด้วยตาเปล่าตอนเนี้ยมันให้ผลเท่ากันเลยผมลองวัดขนาดที่ความยาวตรงเส้นนี้แหละอันนี้มันจะหนากว่าประมาณ0.1มิลหรืออะไรประมาณเนี้ยของลีเกอร์มันจะใหญ่กว่านิดนึงของลิ n นสตัฟจะเล็กกว่าแต่ว่าถ้าเอา Fox มาใช้ร่วมกันกับ2อันนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะขนาดพอดีทีนี้ต่อไป Anti Crack จำเป็นที่จะต้องใช้ลวดพันลวดหลักการคือพันไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับไซส์สลิปมันจะมีการพันโทนเข็มพันตามเข็มลองดูทิศทางดีๆถ้าทำไซส์สลิปมันต้องหมุนไปอีกทางหนึ่งแล้วเราก็แทงเข้าไปเลยอาจจะเยอะไปนิดนึงไม่เห็นแตกเลย แล้วไงอ่ะแล้วพันโลเส้นที่2เรียนรู้ไปด้วยกันนะไม่รู้ว่าทำไม่เป็นนะเนี่ยพันโลเส้นที่2แล้วก็ดันไปอีกแล้วไงวะอ๋อนี่ไงเอ้าเอ้ามันแอนท i แครกแต่มันก็ยังแครกอยู่ดีอ่ะเห็นไหมเนี่ยมันก็แตกอ่ะหรือผมทำอะไรผิดวะเอาใหม่จริงๆมันก็น่าจะถูกแล้ววิธีการเขาคือเขาค่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆค่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆฟอร์มมันแล้วก็ค่อยๆนวดมันอุ้ยน่ากลัวมันก็ให้ดูมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ทีนี้ปัญหาคือไอตอนที่เขาเก็บเนี่ยเขาเสียบมันเดิมอีกอันหนึ่งแล้วก็พันลวดเส้นที่3โอเคมาเราลองเทียบกันอันนี้คือ Liger Forming Lean Stuff Anti Crack มันก็พอๆกันนั้นนี่ดูความกลม Liger อันนี้จะกลมมากเพราะว่าผมชินกับเทคนิคนี้อันนี้ Lean Stuff ปกติอันนี้ก็กลมสุดๆเลยเหมือนกันเพราะว่าเทคนิคเดียวกันอันนี้ Anti Crack มันไม่ได้กลมขนาดนั้นแต่ถามมันก็เวิร์กแหละมันก็ใช้ได้ทั้ง3อันแต่ว่าanti ไอ anti crack เนี่ยผมว่าผมต้องลองอีกทีว่ะนี่ผมนี่เห็นไหมเนี่ยมันจะแตกออกเป็นซี่ตามที่เราแบบคืออารมณ์เหมือนเราทำแปลงตีมัทฉะเอาไม้ไผ่มาผ่าแล้วทำให้มันแตกออกเรื่อยๆ
อันนี้มันเหมือนอย่างนั้นเลยแล้วก็ค่อยเอาครีมนวดไปแล้วมันไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยเราก็หมุนเข้าไปแล้วเราก็ค่อยๆทำอย่างเงี้ยซึ่งในวิธีการแบบนี้มันเป็นหนึ่งในวิธีที่โบราณนิดหนึ่งนะคือสมัยก่อนนะพอเขาพับครึ่งเสร็จแล้วอ่ะเขาจะเอามีดอะไรสักอย่างมาผ่าจึ๊บให้ลิ้นมันแตกออกแล้วเราก็เอาแมนเดลเสียบแล้วค่อยๆคลี่ให้มันกางออกอย่างเงี้ยไอแอนทรายแคคอันเนี้ยมันทำให้เราไม่จำเป็นต้องเอามีดมานั่งผ่าแต่ว่าด้วยความที่เหล็กมันใหญ่มากมันกางออกเนี่ยมันจะไปดึงให้ตรงส่วนเนื้อไม้มันค่อยๆคลี่ออกมาแล้วมันก็ฟอร์มขึ้นมาเป็นทรงของมันเองแล้วข้อดีของมันคือมันจะทำให้มันไม่แตกขึ้นมาถึงตัวเบลดเลยนะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างเก่าแต่ว่ามันใช้ด้วยเครื่องมือสมัยใหม่มันทำให้เราปลอดภัยขึ้นไม่ต้องแบบเอามีดมานั่งเล็งผ่าจะเสี่ยงสับนิ้วตัวเองขาดเมื่อไหร่อยากให้ดูความใหญ่โตมโหฬารของตูดมากๆเลยลิ้นมันแบบมันบานออกมหาศาลมากไม่เคยทำลิ้นเนื้อใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย finish product พอทำดีๆแล้วมันก็ค่อนข้างกลมนะมันอาจจะไม่ได้เรียบสนิทขนาดนั้นเพราะเราไปทำให้ตัวทูบมันสปลิตออกแต่ว่าพอตากให้แห้งแล้วเรารีมออกทีหลังด้วยเนี่ยมันก็จะออกมาปกติสวยงามใครชอบวิธีไหนก็เอาที่ตัวเองถนัดไม่ว่าจะเป็น Rigger F5B Mandrel อันนี้ผมก็แนะนำเพราะผมใช้อยู่หรือจะเป็นไอตัว Mandel Forming ปกติของ Reed & Stuff อันนี้ก็ดีมากเลยนะบอกเลยว่าดีมากหรือจะเป็น Anti Crack หรือจะเป็น Mandel อื่นๆของ Fox ของอะไรที่ตัวเองถนัดแบบไหนก็ใช้อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพยายามสต็อกหลายๆแบบไว้เผื่อให้ใครจะได้ลองสั่งซื้อกันไปทดลองทำลิ้นดูได้ก็ประมาณนี้ขอให้สนุกกับการทำลิ้นแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรก็เมนถามมาได้เลยนะบ๊ายบาย